าคนักประดิษฐ์ช่วยกันดัดแปลงสิ่งประดิษฐ์ใหม่จนกลายเป็นยานที่สามารถแล่นบนบกได้และดำน้ำได้ด้วยแล้วเอาสารพิษสีส้มน่ากลัวนั้นบรรทุกไปทิ้งก้นทะเลลึกแต่สารพิษนี่ร้ายจริงๆมันอยู่ถึงก้นทะเลก็ยังซึมอย่างรวดเร็วขึ้นมาตามพื้นดินทำให้ป่าเสียหายไปทั้งป่าแย่ละแย่แล้วเราทำให้โลกใบนี้เป็นพิษตอนนี้ป่าแห้งตายไปแล้วมันไม่มีปัญหาเราจะกำจัดมันให้สิ้นซากนายลืมไปแล้วเหรออ้นว่าเราเป็นนักประดิษฐ์เราจะสร้างจรวดขนสารพิษไปทิ้งนอกโลกโน่นเลยสำเร็จสำเร็จจรวดที่เขาสร้างขนสารพิษสีส้มไปทิ้งในอวกาศไกลแสนไกลฟิวคราวนี้กำจัดมันพ้นแล้วในที่สุดในที่สุดเราก็เป็นผู้พิทักษ์โลกจากสารพิษร้ายแรงได้ขยะปฏิกูลมลพิษร้ายเรากำจัดได้ต้องรวมพลังแต่ฉันชักไม่แน่ใจแล้วล่ะนายดูบนฟ้าสิท้องฟ้าพลันมีเมฆสีส้มเคลื่อนมาบดบังดวงอาทิตย์พร้อมกับปล่อยกลิ่นเหม็นแทบหายใจไม่ออกเยอะๆแล้วนั่นมันเหมือนสารพิษที่เราเอาไปทิ้งเลยโอนมันกลับมาอีกแล้วหนีเลยช่วยด้วยช่วยอ้นทีอ้นอ้นเป็นอะไรอ้นตื่นเร็วฝนตกแล้วน้ำฝนสีส้มหรือเปล่าโอ้โหฉันฝันร้ายเร็วหลบฝนก่อนเดี๋ยวเป็นหวัดของพวกนี้ด้วยของไม่เป็นไรหรอกไปเถอะบ่ายวันนั้นไม่มีการอ่านนิทานจากรถเข็นแต่เรื่องความฝันของอ้นน่าจะเป็นนิทานเล่าสู่กันฟังได้นะรอจนฝนหยุดอ้นกลับบ้านโพรงของเขาเพื่ออ้นเอาชิ้นส่วนต่างๆที่เขาคิดประดิษฐ์ใส่ถุงไปเจอนาคนัดกันเพื่อไปฝากรถขยะทิ้งในที่ที่เหมาะสมเขาไม่คิดเพิ่มขยะไปกว่านี้ด้วยการสร้างสิ่งของใดๆมาใช้งานอีกแล้วฮ่าสบายใจจังแต่อ้นยังอยากเป็นนักประดิษฐ์อยู่นะขอบอกขอเชิญเพื่อนมาสุขสันต์และร่าเริงหัวเราะเฮฮาหน้าไม่นิ่วคิ้วไม่ย่นหัวเราะทุกคนดังครื้นเครงฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้เฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้เฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้เฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าฮ่า
าเฮ้เฮ้มาเล่มาเล่หัวเราะทุกวันเชิญเพื่อนมาสุขสันต์และร่าเริงหัวเราะเฮฮาหน้าไม่นิ่วคิ้วไม่ย่นหัวเราะทุกคนดังครื้นเครงฮ่าฮ่าฮ่าเฮเฮเฮฮ่าฮ่าฮ่าเฮเฮเฮฮ่าฮ่าฮ่าเฮเฮฮ่าฮ่าฮ่าเฮเฮเฮฮ่าฮ่าฮ่าเฮเฮมาเล่มาเล่หัวเราะสายลมโชย